สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจากมารินีชาแนลนะคะวันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมของ Versace ค่ะ Versace Pour Homme ค่ะถ้าเพื่อนๆเป็นคนรักน้ำหอมอย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดการรีวิวน้ำหอมครั้งต่อไปของนุ้ยค่ะกลิ่นนี้นุ้ยต้องขอบคุณน้อง PWT นะคะที่เป็นคน request ให้นุ้ยรีวิวกลิ่นนี้และคุณจันดารา request ให้นุ้ยรีวิวกลิ่นนี้และ compare กับ Chanel Allure Homme Sportข้างนี้นะคะนุ้ยจะฉีดเป็น Versace เอาไว้นะคะและข้างนี้จะเป็น Chanel นะคะคือเดี๋ยวนุ้ยขอพูดเกี่ยวกับ Versace ก่อนแล้วกันเนอะกลิ่นนี้นะคะออกมาเมื่อปี 2008 ค่ะหลังจากChanel ประมาณ 4 ปีนะคะคิดโดยคุณอัลเบโต มอริล่ากลิ่นเนี่ยจะมีความสดชื่น fresh สะอาดตามสไตล์คล้าย aftershaveก็ดมแวบแรกก็นึกว่า Chanel เหมือนกันค่ะจะมีความชาร์ปคือทุกอย่างแบบแรงกลิ่นค่อนข้างแรงค่อนข้างชัดในสไตล์คล้ายๆกับพวกน้ำหอมยุค90อะค่ะนุ้ยเดาว่าถ้านุ้ยสามีนุ้ยดมนี่น่าจะชอบเปิดมาด้วยความสดชื่นของมะนาวนะคะเลมอนมะนาวเหลืองเนลลี่ดอกส้มเบอร์กามอตมะกรูดและกุหลาบโรสเดย์ไมไม่แน่ใจว่ามันต่างกับโรสทั่วไปยังไงแต่กลิ่นที่ขึ้นมาชัดๆมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกมะนาวกับมะกรูดนะคะแล้วมีความหอมหวานของดอกไม้อยู่ด้วยคือนึกว่ามันเป็นพวกเหมือนกลิ่นพวกตระกูลซิตรัสที่อาจจะไม่ได้จริงมากอะมะนาวเนี่ยดูจริงหน่อยเงี้ยแต่ทุกอย่างมันดูชาร์ปจนบางทีก็แอบดูปลอมไปนิดนึงแต่ว่าเป็นกลิ่นที่หอมและสดชื่นนะคะกลิ่นเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากเลยตั้งแต่ท็อปโน้ตจนไปถึงประมาณ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงครึ่งในช่วงหลังนะคะเพียงแต่ว่าความหวานค่อยๆลดลงแต่ยังคงความหวานอยู่นะคะมิดเดิลโน้ตของเขาเนี่ยจะมีดอกเรียกว่าไฮยาชินนะคะแคริเซจซึ่งเป็นสมุนไพรกลิ่นจะออกในแนวแบบคือเป็นสมุนไพรที่มีแนวเผ็ดนิดนึงอะค่ะแล้วก็มีไม้ซีดาร์เจอร์เนียเป็นกุหลาบที่มีความเปรี้ยวเผ็ดนะคะมิดเดิลโน้ตของเขาก็คือจะมีทองคาบีนถั่วทองก้ามัสแล้วก็แอมเบอร์ถ้าดูโน้ตของเขาเทียบกับ Chanel เนี่ยก็มีบางส่วนที่คล้ายกันนะคะแต่บางส่วนไม่คล้ายกันนะคะแต่กลิ่นออกมาคล้ายกันเนื้อกลิ่นเนี่ยคือถ้าส่วนตัวนุ้ยไม่ได้คือนุ้ยรู้สึกว่ามันเฟรชสดชื่นทั่วไปแล้วก็ไม่ได้แบบนุ้ยไม่ได้ถึงกับประทับใจอะเพราะว่าถ้าเราดมกลิ่นเนี้ยในยุคเนี้ยมันก็เหมือนกันทั่วไปจริงๆนะไม่ได้มีความแตกต่างแต่ว่าโอเคถ้าเกิดเราชอบในกลิ่นในทำนองที่สดชื่นสบายๆเงี้ยนึกว่าเราก็อาจจะชอบอะค่ะและต้องเป็นคนที่ชอบกลิ่นที่มีความแบบชัดเจนคืออย่างเช่นถ้าสมมติว่าดมสวาช EDT แล้วรู้สึกว่ามันแสบจมูกเกินไปนึกว่ากลิ่นนี้ก็อาจจะแสบจมูกก็ได้นะโดยเฉพาะในช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงแรกอะค่ะพอผ่านไปประมาณสัก30 นาทีเนี่ยกลิ่นไม้แบบมันก็จะขึ้นมานิดๆแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นเท่ากับกลิ่นพวกมะกรูดกับความหวานนะคะการฟุ้งกระจายตัวค่อนข้างดีอ่ะคือถ้าเกิดนุ้ยไม่ดมผ่านประมาณสัก6 นิ้วเนี่ยนุ้ยจะเริ่มแสบจมูกเลยอ่ะเพราะว่ามันแบบมันชัดไปไหมอ่ะคือค่อนข้างแสบจมูกเลยค่ะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยไม่ได้ติดตัวทนนานเท่าไหร่นะคะคือประมาณ1 ชั่วโมงแรกเนี่ยกลิ่นแบบชัดมากๆแต่พอผ่านไปสักประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะกลิ่นเขาเนี่ยจะค่อนข้างเปลี่ยนนิดนึงเหมือนกันบนตัวนุ้ยตอนแรกเนี่ยมันจะออกไปในแนว fresh สบายๆตามสไตล์ after shave อะค่ะที่มีมะกรูดชัดเจนหวานแต่ว่าพอผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยบนตัวนุ้ยกลิ่นมันจะจางมากและมันจะออกกลายเป็นคล้ายๆกับวานิลาหวานธรรมดาแทบไม่มีอะไรไม่มีมิติอะไรเท่าไหร่แล้วก็ดูค่อนข้างน่าเบื่อค่ะบนตัวนุ้ยนะแล้วกลิ่นเนี้ยติดตัวนุ้ยได้แค่ประมาณ2 ชั่วโมงเองนะคะคราวนี้เรามาเทียบกับ Chanel กันนุ้ยขอรีเซ็ตจมูกนิดหนึ่งนะคะดมตอนนี้คล้ายกันมากสิ่งที่ต่างกันนิดเดียวนะคะคือ
ของ Chanel เนี่ยตอนนุ้ยรีวิวไว้นุ้ยรู้สึกว่ามันแสบจมูกแล้วก็ไม่ละมุนเลยนะแต่ว่าพอมาเทียบกับ Versace แล้วChanel กลายเป็นกลิ่นที่ละมุนขึ้นมาทันทีนั่นคืออย่างเดียวที่นุ้ยจับได้และแตกต่างนะคะในตั้งแต่ช่วงกลิ่นเปิดฉีดปุ๊บแล้วดมเลยเนี่ยความแตกต่างของความเป็นซิตรัสเนี่ยมีนิดเดียวตรงที่ว่าของ Chanel คือเขาจะละมุนแล้วก็ออกซิตรัสในทำนองที่เป็นส้มส่วนอันนี้มันออกเป็นมะกรูดกับมะนาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแบบแหลมเพียร์ซิ่งมากกว่าทางนี้แต่พอผ่านไปอย่างเงี้ยประมาณสัก15 นาทีกลิ่นทุกอย่างมันเบลนด์กันได้ที่แล้วแทบจะเหมือนแบบ identical กันเลยยกเว้นแต่ว่า Chanel มีความนวลกลมกล่อมมากกว่าของ Versace ก็คิดดูแล้วกันตอนแรกรู้สึกว่าอันนี้มันแบบโอ้โหแสบจมูกแล้วก็ดูไม่ละมุนแล้วอันนี้คือไม่ละมุนกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นคนชอบกลิ่นที่แบบชัดเจนมากๆนะคะก็น่าจะชอบ Versace มากกว่าอันนี้นุ้ยไม่พูดถึงตอนกลิ่นดายดาวนะคะประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ยกลิ่นของ Versace เนี่ยจะชัดแหลมมากกว่าแต่พอหลังจากผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่งแล้วของ Chanel จะติดตัวของนุ้ยได้ดีกว่าคือกลิ่นมันยังคงแบบละมุนและชัดเจนมากกว่าของ Versace ส่วน Versace เนี่ยกว่ากลิ่นเนี่ยเขาดรอปลงไปแบบเนี้ยของ Chanel เหมือนเขาดรอปเสร็จแล้วเขาก็คงที่เอาไว้อย่างนี้และแน่นอน Chanel เนี่ยติดตัวนุ้ยได้ดีกว่าเยอะเลยค่ะคือ Versace เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณแค่2 ชั่วโมงแต่ว่า Chanel อยู่ได้ถึง4 ชั่วโมงก็คือเป็นอีกเท่าหนึ่งนะคะส่วนตัวเนี่ยคืออันนี้ต้องแล้วแต่เพื่อนๆว่าชอบกลิ่นในทำนองไหนอันนี้ก็คือกลิ่นที่ชัดเจนแหลมคือบางคนก็รู้สึกว่าความแหลมความชัดเจนนะมันคือความสดใสอันนี้แล้วแต่นะอันนี้มันจะดูละมุนคือสดใสแต่ว่ายังมีความละมุนมีความพาวเดอรี่มากกว่าพอสมควรเลยนะคะโดยเฉพาะกลิ่นดาวพอหลังจากผ่านไปชั่วโมงครึ่งเนี่ยแบบที่นี่บอกทางด้าน Versace เนี่ยกลิ่นหายไปแทบหมดแล้วก็กลายเป็นกลิ่นวานิลาที่น่าเบื่อมากๆส่วน Chanel เนี่ยเขายังคงเหมือนเดิมก็คือเป็นความสดใส fresh ของพวกกลิ่นพวกส้มนะคะแต่มีความพาวเดอรี่ละมุนก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นก็เหมือนเดิมค่ะกลิ่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากชั่วโมงครึ่งแล้วนุ้ยชอบ Chanel มากกว่าคือจริงๆตั้งแต่แรกนุ้ยชอบ Chanel มากกว่านะคะส่วนเรื่องราคาของ Versace เนี่ยเขาออกมาในขนาด4ไซส์ด้วยกัน30 ml 51 เหรียญ50 ml 64 เหรียญ100 ml 82 เหรียญและ200 ml 110 เหรียญนะคะส่วน Chanel เนี่ยก็จะแพงกว่า50 ml 75 เหรียญ100 ml 95 เหรียญถามว่าแพงกว่าเยอะไหมคือบางคนมีความรู้สึกว่าเยอะแต่นุ้ยรู้สึกว่าไม่ได้เยอะมากก็คือประมาณอีก 20% นะคะก็ไม่รู้ส่วนตัวนุ้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะมากเทียบกับความพึงพอใจของนุ้ยแล้วนุ้ยเลยรู้สึกว่าไม่เยอะมากค่ะคือสำหรับนุ้ยเลือก Chanel ค่ะในความนวลละมุนของ Chanel เนี่ยเขาก็ยังคงมีความสดใสแล้วก็ที่สำคัญคือกลิ่นไม่เปลี่ยนและติดตัวนุ้ยได้นานกว่าอีก2 ชั่วโมงซึ่งนุ้ยรู้สึกว่าราคาเพิ่มขึ้นมา 20% กับอีก2 ชั่วโมงกับความชอบของกลิ่นนุ้ยรู้สึกว่ามันคุ้มกันมากกว่าค่ะยังไงเพื่อนๆไปลองกันนะคะว่าชอบกลิ่นสไตล์ไหนแล้วเรารู้สึกว่าราคาที่จะต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยมันคุ้มกับสิ่งที่เราได้รับไหมนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะคลิปหน้านี้จะมารีวิวอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย